สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเทปครับวันนี้เราจะมารีวิวรถดำ2 คันครับเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ไหมพอชอบซื้อฟอนจะได้ไม่เห็นนี่ค่ะเป็นแบบนี้นี่เชฟให้ดูตรงนี้ก่อนของเชฟมาหมุนหน่อยครับข้าวเลยพี่หมุนเองเชฟอย่าหมุนไวละงั้นดูข้างล่างก่อนนะเอาล่างเชฟเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับนี่ของเชฟชิงได้แล้วไม่ต้องแกะเอาแย่ล่ะไอ้ของเธอของเล็บไม่ได้โอ้ห่อใหญ่มากเลยเล็บไม่ได้เลยเสียงแบบแปลกมากอ้าวแล้วอะไรเนี่ยหลุดออกได้ด้วยเหรอเนี่ยโหหลุดออกได้โอ้โหเทถึงนี่ได้ด้วยอ่ะเทถึงนี่ได้ด้วยอันนี้ก็เปิดได้ด้วยนี่ของเล็บโอ้เพลงนี่ได้ด้วยเปิดเพลงได้ไหมเพลงได้ไหมเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนเล็บหน่อยที่แกะให้เดี๋ยวเล็บหน่อยโอ้เป็นเพลงยาวเดี๋ยวเรามาแกะของเชฟกันค่ะยกกระบะให้ดูก่อนกระบะเดินเปิดยกเทยกอะไรได้มาดูนะดำเสียงแตกด้วยนี่ดินก็ออกมาแล้วก็พุ่งกันไปปึ้งไม่ดังเลยอะปึ้งแล้วเดี๋ยวเรามาแกะของเชฟกันเลยนะครับพี่หาเทปไฟก่อนเฮ้ยนี่ไงก็แกะให้หน่อยไอ้เท่าแกะไม่เอามีดมามีดเหรอต้องหรอกครับกันไก่ได้แล้วจับให้พ่อดูฮะได้แล้วครับเปิดเลยโอ้โหตรงนี้มี4 ล้อเท่ากันเลยกล่องนะให้ดูก่อนเดี๋ยวนี่ไงโอ้โหเหมือนล้อเลยอ่ะรถมาโชว์หน่อยเชฟเอารถมาโชว์ได้เชฟเอารถมาโชว์เดี๋ยวพี่จะโชว์ค่ะมันยกดำได้แค่นี้เหรอของเชฟยกดำได้แค่นี้แต่ก็เท่นะคะนี่เชฟหมุนช้าดูคนขับที่นั่งก่อนไม่มีบอกเงินไม่มีเดี๋ยวพ่อมาหมุนโชว์ทั้งคันเชฟหมุนหน่อยเชฟหมุนเดี๋ยวพี่หมุนเองเชฟเดี๋ยวเปิดฝาท้ายมียางสำรองอยู่ตรงนี้ด้วยยกอีกทีที่มันได้แค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเชฟขอดูหน่อยแค่นั้นเลยลูกยกได้แค่นี้เหรอของเชยกได้ตั้งเยอะเลยยกได้เท่านี้เลยของเชเทดินทีหนึ่งมดเลยของเชจริงได้
ติดฝาไงฝาท้ายตีเวลาเทดินติดฝาท้ายยังไงเชฟปังปังใช่ไหม ปังมีตังค์เลย ไหนเขาเชฟตีไงนะ ปังมีอันนี้ด้วย อันไหนมีอะไรครับ มีอันนี้ด้วย ไหนอันไหนอะไรเขาเรียกอะไร อันนี้ อ๋อล้อ โอ้ของเชนมันมีเสียงด้วยโอ้โหทั้งเททีเดียวหมดด้วยมีเสียงด้วย ของเชฟมีเสียงไหมไหนฟังเสียงน้องสิกดลง เอ้า ดี ทำไมโลหน้าไม่ไปอ่ะ ๆกดลงดีๆกับเคลื่อนล้อหน้าเลยของเชฟ ว้าว ของเชฟขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย อะไรนะของเชบ้างว่าเสียงเทหรือว่าของเชฟของเชฟบ้างสิเชฟหมุนแบบตะกี้สิหมุนไม่ขึ้นอ่ะโอเคเชฟต้องจับไงเดี๋ยวเอาใหม่เอาที่จับก่อน เอ้ยเชฟ ตอนนี้ของเป็นของพี่เชฟ เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะลองทำสิทำเองสิทำให้ก่อนดิ พ่อครับเสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยดิ น่ะไหนลองดูอีกรอบต้องกดหัวเดี๋ยวมันขับเคลื่อนเรานะ อันนั้นของเชฟเลยปึ้งไปเอาของใครของมันแล้วดินี่ของเชฟคันเล็กนี่ของพี่คันใหญ่นี่ของเล็กเธอมันจะด่ากันละเชฟแบบนิ่มก่อนพี่เชฟเล่นคันสีแดงก่อนก็ได้ทดสอบเสียงคันสีแดงอีกรอบนึงทำดูสิเชฟเสียงคันสีแดงต้องเหมือนเดิมขับเคลื่อนล้อหน้าหรอกเหมือนรถเหมือนรถไอ้คันจริงที่มีบอเลยฮะเหมือนคันไอ้10 ล้อของจริงเลยเสียงอย่างเงี้ย บึ้ง วอเสียงวอได้แล้วปล่อยมาเองให้มันมาเองอีกรอบ ที่ไฟมันจะหลุดดิ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไหนลากแล้วให้มันมาเองอีกรอบสิครับให้มันวิ่งเองเชียบทำได้ไหมให้มันวิ่งเอง เอาได้เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเอาดีไอ้ของเชฟของเชฟเงียบเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูก่อน ได้พี่เชทำให้ดูก่อนสิเฮ้ยพี่เชทำให้ดูคอยดูรถมันวิ่งเองปิดท้ายตั้งท้ายพี่จะเทปเด้ให้น้องเล่นก่อนโอ้เสียงคือเท่แหละ เชฟเท่เหมือนเฮลิคอปเตอร์แตกเหมือนรถตุ๊กๆมากกว่าเหมือนรถอีแตนตักว่าเหมือนเฮลิคอปเตอร์มากกว่าอะไรนะบึ้งอะไรงงภาษาบ้านของเชฟตีถึงนี่ได้ด้วยคือของเชฟก็ตีถึงนี่ได้ของเชฟตีถึงนี่เชฟตีได้อย่าลืมกดติดตามซับสไครต์กดกระดิ่งที่ล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเอาของพี่มานี่แล้วของพี่มาแล้ว